ฮัลโหลขอลองเทสเสียงนะครับน่าจะดีวันนี้เรามากันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเมืองเพิร์ธทำไมผมบังหน้าขนาดนั้นนะพอดีว่าเราได้วีซ่า Work and Holiday ตั้งแต่ปีก่อนแหละที่เป็นการสุ่มจับฉลากนะครับแล้วก็โชคดีได้มีโอกาสได้ Work and Holiday แต่ว่าเราไม่ได้ Work เลยเราแค่ Holiday อย่างเดียวปีที่แล้วก็มา1 รอบแต่เป็นเมืองซิดนีย์ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาเมืองเพิร์ธบ้างมาหาประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆแล้วหลังจากที่เรามาถึงเนี่ยเราก็เดินเท้าเนี่ยมาประมาณหนึ่งคิดว่าเมืองนี้มันต่างกับซิดนีย์มากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูสงบมากซึ่งเหมาะกับชาวเราใช่ไหมเหมาะมากค่ะไม่วุ่นวายดีหรือเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูวันธรรมดาที่เนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์เงี้ยส่วนใหญ่ร้านหลายๆร้านเนี่ยมันจะไม่เปิดแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาปิด5 โมงปิดเร็วมากแต่เมื่อกี้ผมเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงนะเดี๋ยวไว้วันเนี้ยไปเซอร์เวย์ลองดูรอบๆแล้วกันว่าเป็นยังไงแพลนวันนี้เราคร่าวๆมีอะไรบ้างคุณผิวเราจะไปทัวร์สวน Kings Park นะคะเป็นสวนที่ใหญ่มากของที่นี่แล้วก็มันก็จะมีจุดแบบแวะพักเที่ยวพักชมถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอยู่รอบๆ Kings Park เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงเพราะตอนแรกเรามีความคิดว่าเราจะไปปิกนิกใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ ต้องมีแบบแผ่นฟอยล์ที่คีบอะไรไปเองแต่ว่าเขามีเตาให้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องไปแย่งชิงกับคนที่เขาไปถึงเกาะก็เลยคิดว่าน่าจะลำบากไปหน่อยเดี๋ยวไปชมดูแล้วกันผมว่าผมมีแพลนว่าผมจะไปซื้อเนื้อจิงโจ้ทำไมต้องเป็นเนื้อจิงโจ้ใช่ไหมเพราะแม่งมันถูกสุดแล้วเว้ยก็วันนี้เราเทสใหม่เป็นครั้งแรกนะถ้า DJI อยากสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ได้นะ อากาศที่นี่นี้ค่อนข้างเย็นนะในช่วงเนี้ยช่วงกรกฎาสิงหามันกำลังจะเข้าใกล้หน้าหนาวใช่ไหมมันก็เลยจะประมาณแบบ20ไม่ถึงประมาณ15อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตอนกลางคืนก็จะเป็นเลขตัวเดียวหรือว่าถ้าออกไปแบบนอกตัวเมืองหน่อยก็จะเป็นเลขตัวเดียวแล้วถ้าลมแรงก็จะยิ่งหนาวแล้วถ้าฝนตกแล้วมีลมก็จะยิ่งโคตรหนาวตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Kings Park จุดท่องเที่ยวสำคัญแล้วก็เป็นสวนสาธารณะของประเทศออสเตรเลียเมืองเพิร์ธจริงๆผมไม่รู้หรอกว่ามันสำคัญยังไงนะผมตามคนนี้มาอย่างเดียวเดี๋ยวให้คนนี้อธิบายแล้วกันว่า Kings Park คืออะไรแล้วทำไมมันสำคัญกับเมืองเพิร์ธข้อมูลต่างๆของ Kings Park เป็นยังไงเดี๋ยวให้พิวอธิบายไม่ได้รู้ลึกนะแต่ว่าพอเสิร์ชว่าเพิร์ธใช่ป่ะมันก็จะขึ้นใน Google Map มาแล้วมันก็จะมีแบบพื้นที่สีเขียวอันนี้ใหญ่มากก็เลยเห็นชื่อมันว่าคือ Kings Park แล้วก็ลองดูต่อว่ามันคืออะไรยังไงอะไรเงี้ยข้อมูลมันก็ประมาณว่าถ้าใครมาเพิร์ธก็จะพลาด Kings Park ไปได้เพราะมันคือหนึ่งในสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลกแปลว่าทุกคนควรจะมาเยี่ยมชมในสวนสาธารณะมันก็จะมีจุดชมวิวนู่นนี่นั่นเยอะแยะที่ต้องแวะไปดูแล้วก็อันที่สวยมากๆที่เขาพูดถึงกันคือ Swan River ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเพราะว่ามันใหญ่มันจะมีนกเยอะมากเกินกว่า80สายพันธุ์อะไรเงี้ยจากที่เดินมาก็เจอหลายเสียงแล้วกันไม่เห็นเป็นตัวแต่เสียงไม่ซ้ำเลยก็คิดว่ามันน่าจะเยอะมากจริงๆแหละแล้วก็ไม่ใช่นกพิราบนกกระจิบกระจอกอย่างบ้านเราแน่นอนอีกอันนึงที่ Kings Park ดีก็คือเหมือนเขาจะมีเตาเรียกว่าเป็นโซนปิกนิกแล้วกันให้กลุ่มคนมาจับจองพื้นที่ปิกนิกได้อะไรเงี้ยเขาจะมีเตาตั้งไว้ให้เป็นแบบสามารถซื้อบาร์บีคิวมาปิ้งย่างกับเพื่อนๆได้มันก็เหมือนสนับสนุนให้คนมีปฏิสัมพันธ์กันโดยไม่ผ่านแบบจอโทรศัพท์ซึ่งก็ดีมากๆเมื่อกี้เดินผ่านมาก็คือเห็นเขาปิ้งกันอยู่มีเครื่องดื่มมีอย่างนี้ยืนลุมที่โต๊ะกันอะไรเงี้ยน่ารักดีแล้วก็อากาศดีมากแต่ว่านกที่นี่ร้องไม่ได้เหมือนนกด้วยไม่ได้เหมือนนกบ้านเราร้องเหมือนแมวตลกดีแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่ที่นี่ดีอยู่อย่างนะมันมีพื้นที่ให้คนมาออกกำลังกายแบบเดินเล่นมันมีพื้นที่สำหรับการเดินเยอะมากอย่างประเทศไทยเอาจริงว่าฟุตบาทเรามันเดินไม่ได้จริงเว้ยมันไม่ practical ดูอันนี้ถ่ายด้านหลังไม่น่าเป็นไรเห็นปะคนอายุแบบประมาณแบบ50-60บวกเงี้ยเขาก็มาเดินออกกำลังกายกันแล้วถนนหนทางมันเป็นมิตรมันแบบง่าย
อีซี่สุด ใช่เพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะไม่รถมอไซค์ชนก็มีต้นไม้มาบังหรือเสาไฟฟ้าบังแต่ว่าที่เนี่ยคือทางเดินสำหรับคนเดินจริงๆแล้วเวลาเราจะข้ามถนนอะไรเงี้ยคือเขาจอดให้เรานะครับไม่ว่าเขาจะมาเร็วขนาดไหนเขาก็จะจอดให้คุณผมว่ามันก็สำคัญนะที่เราจะต้องคิดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าความปลอดภัยของการใช้ชีวิตมันก็สำคัญกับการที่รถเนี่ยเคารพกฎจราจรแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันนะ ๆ เราจะเดินไปอลิซาเบธท่าเรือเล็กๆอลิซาเบธไม่รู้มันคือท่าเรือหรือเปล่า หรือว่าเป็นเห็ดอลิซาบี สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อลิซาเบธจุดๆ อลิซาเบธอะไร ๆแล้วแต่ทุกคนจะออกเสียงนะคะ ถ้าอยู่ไทยนี่คิดถึงอะไร สะพานพระราม8 ไม่แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า Swan River ไงที่พูดถึงไปเมื่อกี้ว่าเป็นเหมือนแม่น้ำที่สวยงามที่อยู่ติด King Park เหนื่อยสัตว์สำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ไหว ถ้าไม่ออกกำลังกายเลยมาไม่ได้แน่นอน อันนี้อยู่ในแพลนไหม ไม่อยู่ แต่มีคนวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดอยู่นะ ออกกำลังกายไปไฮร็อกส์ปะ เขาซ้อมเทรลว่า เออ ไฮล็อกไม่น่ามีขึ้นบันได อ่ะเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ Star Wars ไม่ใช่ State War Memorial อยู่ในส่วนของ Kings Park ตอนแรกเราสงสัยว่าคนแม่งไปไหนกัน แต่ตอนเนี้ยรู้แล้วว่าทุกคนแม่งอยู่ Kings Park หมดเลย ทั้งเมืองอ่ะอยู่ที่นี่หมดสำหรับวันนี้ก็คือเราเดินเล่นกันอย่างเดียว วันนี้เหมือนพาตามกับกิมมาลำบาก อันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่เราได้ออกมาเที่ยวเล่นที่นี่เราไปที่ Rotten Tomato ไม่ใช่ Rottnet Iceland แต่ผมไม่รู้หรอกผมก็แค่ตามเขามาทั้งทริปเนี่ยผมไม่ได้แพลนอะไรเลยคือวันนี้ต้องบอกเลยว่าฝนมันตกนะแล้วว่าคนเยอะมากคนจะเริ่มขึ้นเรือกันละตรงนั้นคาเฟ่ดูราคาอัลต้าสมูทนี่เหมือนคนหนาวอย่าง นี่ไป Lostnet Island ค่ะ มันคืออะไรก่อน มันเป็นเกาะ
มันเป็นเกาะที่มีหลายหาดในนั้น มันมีที่เดียวในโลกตัวควอกก้าหน้าตามันจะเหมือนฟิลกระรอกอ้วน แต่ว่าไม่ใช่กระรอกที่มันวิ่งจึกจึกจึกเหมือนกระรอกผสมจิงโจ้อ้วนตัวเล็ก คือเราต้องไปวันนี้เพราะว่าเราไม่มีชอยแล้ว ๆ ใช่ เราก็เลยต้องไปวันนี้ อากาศวันนี้ฝน มันค่อนข้างตก จริๆ แต่ว่า คนเขไม่ค่อยไปกันวันนี้ แต่คนมันก็เยอะป่ะมึงอาหารไปดู แต่ว่าคนมันก็ไปเยอะดูดิ ไป แสดงว่ามันฮอตฮิตอ่ะนึกออกปะก็คือ อะไร เขาบอ ที่ กว่าเกาะเนี้ยเคยเป็นค่ายกักกันนักโทษเสียชีวิตเกือบ400 คน มึงกูว่ามันซ้ พอมันหมดยุคนั้นแบบผ่านมาตั้งแต่ปี 1917 ใช่ปะมันก็เริ่มผันแปรหลังจากที่ไม่มีนักโทษไม่มีสงครามแล้วใช่ปะซึ่งก็ไม่รู้สงครามมันจบเมื่อไหร่ มันก็ผันแปรเป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็เกาะนี้ไม่มีรถยนต์ แต่เหมือนจะมีรถบัสที่แบบว่าเอาไว้ขนนักท่องเที่ยวเที่ยว เหมือนเขาก็จะให้คนไปเที่ยวบนเกาะ โดยที่ปั่นจักรยานเอาเดินเอาหรือว่านั่งรถบัสที่เขากำหนดเท่านั้น เหมือนมันจะมีชายหาดมากกว่า 63 แห่งในเกาะเดียว น้ำทะเลจะใสมาก แต่วันนี้ด้วยความที่อากาศมันไม่ค่อยดีก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง วิธีเดินทางก็คือพอมาถึงเพิร์ทใช่ป่ะเราก็เข้าเว็บก็จองเรือเฟอร์รี่จากเพิร์ทมีให้ขึ้นหลายที่แล้วแต่เราเลือกแล้วเราก็นั่งไปถึงเกาะได้เลย แล้วพอไปถึงก็แล้วแต่เราว่าเราจะเดินเราจะปั่นจักรหรือเราจะนั่งรถบัสเขามันจะมีแบบให้เช่าจักรยานที่มันมีพ่วงท้ายให้ใส่ของอ่ะไม่รู้คนนั่งได้เปล่าแต่ว่าทีเด็ดก็คือควอกก้ารอดูว่าจะได้เจอไหมเหมือนถ้าโชคดีมันก็จะขึ้นมาอยู่บนโต๊ะกับเราเลย แต่ก็ตัวเล็กกว่าอีตามอยู่ดีนะตอนนี้ก็อยู่บนเรือจริงๆ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนไปนะ ตอนที่ขับรถผ่านมามันแบบแทบไม่มีคน เพราะวั นะ นนี้ฝนมันตกด้วยไง คนเป็นแสนเรือเต็มดูจากแบบข้างหลังอะไรเงี้ยอันนี้คือมันมี2ชั้นตอนนี้เราก็ถึงแล้วเมื่อกี้มีคลื่นซัดกระหน่ำใช่ไหม แบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะแรงอย่างนี้ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรือแบบ แต่ที่จริงมันเป็นสปีดโบ๊ทในเวอร์ชั่นที่บึ้ม มันอยู่กลางมหาสมุทรแบบว่าโอดิซิอุส ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไม เขาแจกถุ แบ ง บ ทำไม ทำไมคือเจ้าหน้าที่ต้องเยอะจังแต่ว่าพอสักพักเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือถือไอ้ถุงที่เหมือนไว้ใส่ไอติมเพื่อเก็บความเย็นใช่ป่ะแล้วก็แบบเดินแจกใครเอาถุงมาแล้วก็หน้าที่ตอนแบบระหว่างทางหรือตอนจบก็คือเก็บถุงอ้วกไปทิ้งเก็บถุงอ้วกไปทิ้ง ทำหน้าที่ในการเก็บอ้วก โชคดีมากเพราะว่าเหมือนตอนแรกคิดว่าฝนจะตกใช่ป่ะแล้วฟ้าจะมืดแต่กลายเป็นว่าพอฝนหยุดแล้วมันแบบ แดดจ้ามึงกูไม่ได้คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ เฮ้ย นี่ไงเราเจอแล้วตัวแรก น่ารักจัด สูงเลยตัวคอก น่ารักจัด เฮ้ย ไปไหน เอา ปล่อยแล้ว ยมนี่ที่นี่มีทั้งนกมีทั้งคอกก้าเต็มไปหมด เจอตั้งแต่ยังไม่ทันไปไหน เหมือนนี้เลยป่ะเหมือนจิงโจ้กับหนูแล้วก็กระรอกห้ามจับแบบให้อาหาร น้องหาอะไร มีสัตว์เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย เหมือนเราเป็นวิญญาณก็คือมันไม่กลัวเลยเลย เหมือน อยู่ใกล้ขนาดเนี้ยใกล้ สามารถเดินผ่านไปได้เลย แล้วก็ไม่หนีด้วย มีเป็นฝูงอ่ะนี่ไงก็พื้นที่นี้มันแบบมีทุกสัตว์ทุกสิ่ง แต่ว่าที่นกที่นี่ก็ยังร้องแปลกๆอยู่ดีเนี่ยอีนกดำเนี่ยอีนี้เลยร้องเป็นแมวเลยเนี่ย ก็คนมาเยอะกว่าที่คิด แล้วก็โชคดีที่อากาศดี นะตอนแรกฝนตกตอนมาก็ฝนตก แต่ว่าตอนนี้คือบรรยากาศดีมาก ดีสุดๆใกล้กับทะเลว้าวจะเป็นสารคดีคอก้าท่านอนอันเป็นเอกลักษณ์ก็คือนอนเอาหางมาข้างหน้าหลับไปแล้วหนึ่งบูชาหางตัวเอง เพิ่งคลอดเลยปะเนี่ย เหมือนน้องเพิ่งคลอดแม่แม่เพิ่งคลอดพูดอะไรวะเนี่ยเขาเพิ่งคลอดจริงๆตรงท้องมันเหมือนมีรอยคลอดอยู่นะทำไมเขาร้อนแน่เลยพี่เขาไม่อยู่ รอ เห็นปะ
ร้อนแล้วทำไมไม่อยู่ฝั่งนู้นล่ะลูก เพราะว่าเขามานั่งอ่ะเขาเดินมาในเงา หนูทำไมไม่อยู่ตรงนู้นหึเพิ่งออกมาแล้วก็จะเอาหัวมุดกลับเข้าไปครับพี่ผมจะไปแล้วนะ ผมไม่บังแดดให้พี่แล้วนะ พี่น่ารักจริงบายไหนขอดูแมปหน่อยเป็นแผนที่ของเกาะก็ตอนนี้เราอยู่ประมาณนี้ทำสันเบย์แต่ว่าถ้าเที่ยวรอบเกาะมันคือไกลมากน่าจะเดินไม่ไหวรถบัสที่นี่ก็จะเสียคนละประมาณ33ออสก็ประมาณ 600-700 อ่ะ ประมาณ 6-700 แต่ว่ามันสามารถสแกนได้ทั่วเกาะเลย ถ้ามาหน้าร้อนอ่ะมันลงเล่นไอ้นี้ได้ด้วยนะ แต่ว่า ลงเล่นน้ำอ่ะ ตอนนี้น่าจะไม่ไหวหนาวไปหน่อย ใช่ แล้วเราก็มาถึงที่เช่าจักรยานที่นี่ก็มีที่เช่าจักรยานเพื่อให้เราได้ไปปั่นนะครับโอ้มีหลายราคา1 วัน$35ก็ใช้ได้อยู่ไม่แพงมากก็ราคาเท่าบัสเลยนี่หว่าวันนี้เราไปปั่นทางเกาะนะจะไปมีแบบให้เลือกโคตรเยอะเนี่ยดูเราสามารถขายตั๋วรถ มีเลือกหลายไซส์ครับ มี small medium แล้วก็ extra large เราคงต้อง small medium สูงจัดคือค่าเช่ารถคนละ35มี deposit อีก100ก็เดี๋ยวได้คืนเรามาพร้อมกับรถจักรยานพร้อมที่จะไปลุยกันหรือยังคือเราตัดสินใจที่จะเช่าจักรยานปั่นรอบเกาะกันเราจะไปลุยกันละถอดเสื้อไงพี่ไปไหนพี่บิน ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพี่บินไปไหนว้าวจักรยานคู่ใจไปกันเลยทางเนินนี่เดินง่ายกว่าเนาะเริ่มถอดใจสูงชิบหายว้าวเรามาอยู่ที่ Lighthouseมาโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fremantle Market จากที่เมื่อเช้าเราบอกว่าเรามาขึ้นเรือเพื่อไป Rottnest Island ที่ Fremantle ใช่ไหม อันนี้ก็คืออยู่โซนเดียวกันนั่นแหละ มันคือเมือง Fremantle ใช่ปะเมืองท่าที่เก่าแก่ที่สุดของเพิร์ธคำว่าเมืองท่าก็ฟีลแบบมีท่าเรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็สมัยก่อนนู้นมันน่าจะมีพวกอิตาลีนู่นนี่นั่นมาทำสงคราม โซนแถวนี้มันก็เลยจะเป็นเหมือนแบบมีกลิ่นอายอารยธรรมของอิตาลีอยู่เมืองมันก็น่ารักดีนะแบบมันไม่ได้เป็นตึกสูงแต่ว่าสีสันมันน่ารักสวยงามเหมือนล่าสุดเหมือนน่าจะเพิ่งได้รับ
รับรางวัลว่าเป็นออสเตรเลียท็อปทัวริซึมซัมติงของปีที่แล้วก็ว่าไม่ได้น่ารักจริงเดินแล้วก็ชอบอยู่นะมันแบบชิคๆแบบมีความโบราณปนๆแต่ก็มีดูทันสมัย ก็ประมาณนี้แหละนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องออก ก็ตามเข้ามาอย่างเดียว สำหรับตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้ว Fremantle Market ตลาดสดบ้านเขา รวมร้านค้าหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่าง แต่จากที่ดูก็คือความสะอาดสะอาดอะไรนี่ผ่านนะ คนทุกเพศทุกวัยมา เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเขาขายอะไรตลาดบ้านเขาฟีลแบบตลาดจตุจักรไหมคือแต่ดูมันไม่ค่อยมีของกินเนาะแต่โคก้าคือตัว มี นี้ โคอาล่าด้วย นี่ เฮ้ยแต่คนเยอะกว่าที่คิดนะเขามาอุบกันอยู่ในนี้ฟิลจตุจักรจริง จะมีแบบเครื่องหอมปากกากาแฟ เครื่องปรุงรูปภาพอ็อกเซสซอรี่ของตกแต่งเสื้อผ้ามีโจยักษ์ I'm Big Red you know I'm Big Red ชื่อ Big Red นะคะ ส่วนใหญ่ของก็คล้ายๆจตุจักรอยู่นะเอาดีๆเฮ้ยน่ากินจัดนี่แหละโซนของกินเราก็จะรู้เลยว่าเราสามารถเจอเพื่อนเราได้ที่ไหนนะมันไม่เคยไปไกลจากโซนของกินแล้วมันเดินเร็วมากแต่เหมือนเขาน่าจะขายกันไปเยอะแล้วเนาะของมันพร่องแพรวไทยไม่ใช่แพรวไทยชิบหายแล้วแต่ส่วนใหญ่มันปิดแล้วแหละเรามาช้าไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้แหละทุกคนวันนี้มีเท่านี้นะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้า วันนี้เราไปซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปโรดทริปตี 5 กว่าเนี่ยมีคนซ้อมอยู่แล้วนะครับ โคตรโหด โคตรอันตรายโคตรเยอะจัด สักกัน อันนี้ก็เสร็จเซสชันแล้วนะ วันนี้ประทับใจมากคือผมไม่รู้ว่าที่นี่เขาทำงานหรือว่าตื่นกันกี่โมง เพราะว่าเราอะมาถึงเร็วมากเรามาถึงประมาณแบบตี 5แล้วคือแบบเฮียมีคนอยู่ประมาณ 5-6 คน ทุกคนแบบซ้อม powerlifting อย่างจริงจังอะที่เนี่ย Strength Club Perth เนี่ยคือเขาเปิด 24 ชั่วโมงเป็นเมมเบอร์ก็แค่เอากุญแจมาติดใช่ไหมเจ้าของมาตี 5:40คือแบบมาทำอะไรกันวะคือคนที่นี่เขาอาจจะมี night shift อะไรอย่างงี้ปะทำงานกลางคืนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาซ้อมแล้วก็ค่อยกลับไปนอน แต่ว่าขยันมากเลยนะแล้วก็ทุกคนซ้อมแบบไม่อิดออดแบบว่าซ้อมเสร็จกันเร็วมากแต่ว่าเวลาเดินผ่านทุกคนก็ทักอะไรเงี้ยก็คือชวนคุยถ้าไม่เห็นถึงความแตกต่างเนาะเอาจริงยิมที่ไทยอ่ะ24 ชั่วโมงน้อยมากแล้วก็เช้าสุดที่เห็นคือแบบ7 โมงปะถ้าไม่เห็นว่าแบบคนที่นี่เขาสู้ชีวิตพอสมควรนะถือว่าดีอ่ะประทับใจในความขยันในการซ้อมนะครับอย่างที่เห็นว่าเขาอ่ะเวลาตี 4 ตี 5เข้ามาซ้อมได้เงี้ยคุณหาข้ออ้างในการซ้อมไม่ได้นะคนที่นี่เขาไม่มีข้ออ้างจริงๆ no excuse อ่ะผม respect สุดๆยอมใจคนที่นี่เลยจะเป็นยังตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ Bremer Bay นะคะ แล้วเราก็มาดูเพื่อนๆเรากัน ถ้าเอาอันนี้ไปลงมันต้องด่าคุณแน่ ใสเนาะพร้อมด้วย ทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูปโอ้ย let's go สวยเนาะน้ำใสอย่างกับอะไรดี แล้วเราถือทุกอย่างแบบนี้ไป
ลสันนายอยู่ไหนวิลสันวิลสัน โอ้แล้วเดียวปอ นี่ไงวิลสัน Where are you guys from originally? Taiwan. ไทยแลนด์ดูเมฆดิ ในกล้องเนี้ยโคตรสวยอ่ะ ดีกว่าในนี้เยอะเลยอ่ะ สัญลักษณ์ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองลาเวนโทรป โทรปหรือทรูปหรืออะไร ลาเวนสโทรปตอนนี้อยู่คอมมูนิตี้เซ็นเตอร์นะครับ ก็มาจอดพักรถกัน ก็มีโมเตล เหมือนเมืองซอมบี้ปะ ตรงนี้สถานีตำรวจอยู่แค่นี้ อันเล็กนิดเดียว โคตรเล็ก แต่คือแบบเมืองโคตรเงียบอะเดินทางมา2 วัน โคตรเหนื่อย โคตรบ้าคลั่งใครมันสั่งสอนให้เที่ยวอย่างงี้ เมื่อวานขับรถจากเพิร์ธไปอัลบานี1 วันเต็ม ก็คือกูยังไม่ได้ไปไหนเลย กูอยู่บนรถอย่างเดียว แล้วกูถึงปุ๊บกูไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกูกลับบ้านกูนอน แล้วทำไง6 โมงเช้ากูขับรถออกมาอีกแล้วกูอยู่อัลบานีประมาณ8 ชั่วโมง ขับรถไปทำไมอัลบานี อย่าหาทำถ้าจะมาโรดทริปแนะนำ2 สัปดาห์อย่างต่ำอย่ามาอาทิตย์เดียว อันนี้พยายามอัดจนเกินไป บ้าปะจากเพิร์ธไปอัลบานีมาอีกวันหนึ่งไปเอสเพอเรนซ์คืออัลบานีกูยังไม่เห็นเฮียอะไรในอัลบานีเลยขับรถออกมาเนี่ยคือสู้ชีวิตชิบหายคือแบบตื่นตี 4ทุกวันเพื่อมาขับรถ ขับรถวันละ 6-7 ชั่วโมง เพราะอะไร เพราะใคร ไม่ใช่พูดเลยตามเลย สงบสุขสุดๆ เมืองท่าพักที่มีร้านกาแฟเล็กๆ ตรงนี้ ขายใครไม่รู้ แล้วก็มีคาเฟ่ที่ใหญ่จัดแต่ว่าไม่รู้ว่ายังขายไหม มันเนี่ยเขาขายที่ตรงนี้ไงเมื่อกี้ตั้ง600,000 ติดต่อคุณโรเบิร์ตไมโลสสกี้ก็เมืองนี้โคตรเหงา มีร้านขายยาอยู่ตรงนั้นด้วย เป็นเภสัชที่นี่น่าจะไม่ไหว งงเหมือนกันว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยเปิดขายใครวะ มีอยู่แค่2 ตัวเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย ถ้ามีซอมบี้นี่เมืองนี้น่าจะปลอดภัยสุด เพราะว่าคนไม่ค่อยมี แล้วก็คือถ้าออกไปจากตรงนี้คือแม่งเป็นทุ่งหญ้าคาโนล่าโล่ง ตามมันเข้าร้านเบเกอรี่นั่นแหละ กินกาแฟไป2 แก้วแล้ววันเนี้ยพอเถอะขับรถมา6 ชั่วโมงเต็ม ยังมาแค่ครึ่งทางนะ แล้วยังไม่นึกภาพตอนกลับอะจากนี่อะกลับไปที่เพิร์ธ อย่าหาท อีก8 ชั่วโมงไอ้เหี้ย ำแล้วที่ยากคือมันจำกัดความเร็วไง ที่นี่เวลาขับรถอะเอาจริงๆคือมันดีนะ ใช่ สำหรับความปลอดภัย เพราะว่าเขาจำกัดความเร็วอยู่ ถ้าเกิดเป็นแบบทางที่มันโล่งๆเนี้ยขับได้แค่ไม่เกิน110แต่ถ้าเกิดในเมืองเนี้ย40 50 60คือไม่งโคตรสโลว์บางทีคือมันถนนมันโล่งมากคืออยากจะกดสักแบบ200อะแต่ว่ากดไม่ได้ ก็คือขับได้แค่110 เพราะเราถนนมันโล่งมากจริงๆอ่ะ ก็เคารพกฎจราจรครับ เพราะว่าที่เนี่ยเอาจริงผมว่ามันดีนะ เขาค่อนข้างเข้มข้นกับเรื่องของความเร็วมาก ถ้าคุณพลาดนี่คุณโดนปรับนะ แล้วเขาปรับจริงปรับแพงการหักคะแนนด้วย ถ้าเกิดทำไม่ดีก็โดนหักคะแนนบัตรใบขับขี่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยู่ไทยเหรอโอ้โห มีลูกพี่อ่ะดองไว้ตั้ง10 กว่าใบอ่ะเขาไม่จ่ายไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย ถือว่าที่เนี่ยรู้สึกว่าถึงมันจะน่ารำคาญแต่มันรู้สึกมีระเบียบและมีความปลอดภัยที่ดี ฉะนั้นก็อยากให้มันมีกฎที่ใช้งานได้จริง เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของเรามันดีขึ้นนะ เป็นไงบ้างครับวิว ดีงามแต่ว่าเหมือนมันจะผิดทิศอีกแล้วมันไม่ใช่ทิศพระอาทิตย์ตก มันฝั่งนู้นไงแล้วเราก็มายืนตรงนี้ก็คือผิดทางอีกแหละแต่น้ำโซนนี้ใสมากเป็นแบบสีแบบมรกตแล้วก็ทรายขาวจัด ถ้ามาหน้าร้อนหน่อยก็จะได้เล่นน้ำแต่เราก็สรรหามาที่แปลกๆอยู่เรื่อยถ้าไม่มาตอนนี้ก็ไม่ได้มาแล้วอะนึกออกปะมันก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วกัน ตอนที่แพลนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากลำบากขนาดนี้หรอกไหมแต่พอมาจริงๆแล้วแม่งแบบด้วยอายุที่มากขึ้นและด้วยระยะเวลาที่ต้องเดินทางอะ
โอ้ก็เอาเรื่องอยู่แล้วก็มันจะชอบเจอเรื่องแบบกว่าจะได้ลดเรทออกไปเดินทางช้าขึ้นก็ยิ่งเหนื่อยหรือแบบประกอบกับต้องซ้อมไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเก่งมากนะคุณโอปอก็เก่งมาก เป็นไงล่ะ manage ตื่น เวลาได้งงจัด ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันที่ได้มาเที่ยวที่สวยงาม ถือว่าคุ้มนะตอนนี้เราอยู่ที่ Esperance มันเป็นเหมือนแบบถ้าใครมาเที่ยวฝั่งเวสของออสเตรเลียต้องไปพลาดที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนไทยมาถ้ามาคนเดียวมันก็ลำบากมันไม่ได้มีแบบว่า ไม่มี ร ร ถ ถบัส บริการอะไรเงี้ยเหมือนมันต้องเช่ารถแล้วก็ขับมาซึ่งขับมาก็คือโคตรไกลฟิวเชียงใหม่กรุงเทพอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงก็คือเหนื่อยอยู่ท้อแท้หลายรอบแล้วอยากกลับเข้าเมืองเลย พอมาถึงมันก็โอเคนะเหมือนแบบเห็นแบบเมืองแต่ละเมืองมันก็ไม่เหมือนกันดีอะแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูพวกอุทยานอะไรพวกนี้กันคือถ้ามาแถวเนี้ยปุ๊บอะจริงๆแนะนำว่าถ้ามาควรมาอย่างต่ำ2 วีคเพื่อที่จะได้แบบว่าเก็บให้ครบทุกๆจุดแต่ว่าอันนี้เวลาจำกัดมาแค่ประมาณวีคเดียวแล้วก็ออกมาโซนเนี้ยแค่ประมาณ3 วันรัดมากนึกออกปะแล้วก็เลยต้องเลือกไปแค่บางจุดเท่านั้นจะลองดูว่าพรุ่งนี้เป็นไง บ้านที่นี่ก็น่าอยู่มากจริงน่ารักบ้านแบบแรกอันนั้นแบบที่2แล้วก็แบบที่3สุดปังคุณเอาหลังไหนเสียดายเหมือนกันถ้ามีเวลานานกว่านี้ก็อยากอยู่นี่สักแบบอาทิตย์หนึ่งเลยอะ ปีนี้ดีหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้แข่งเพราะตั้งแต่เจ็บมาก็เลยมีเวลาได้พักผ่อนหายใจจากการแข่งขันบ้างรู้สึกดีเหมือนกันนะที่แบบปีนี้ตัดสินใจที่ไม่แข่งเวอร์แล้วก็ไม่ได้แข่ง APEC หรือไม่ได้แข่งอะไรเหมือนได้พักผ่อนจาก4 ปีที่แข่งแบบตะบี้ตะบันเปลืองเงินก็เลยเก็บเงินได้มาเที่ยวแทนก็ดีเหมือนกันก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันที่อุทยานตอนนี้เราอยู่ที่เคปเลอแกรนด์ National Park คือที่จอดรถแม่งไม่มีใครเลยเว้ยณเวลาเนี้ย9 โมงเช้าโล่งลึ้ง Frenchman Peak Walk เอาแล้วป้ายนั้นบอก2 ชั่วโมง Frenchman นี่เราต้องขึ้นไปที่ยอดเขาพระสงฆ์ โอ้นี่ก็สวยเลย เขาทำทางดีอยู่นะเนี่ยมีป้ายตลอดทางด้วย Timeless Outlook นะครับแล้วก็จะเดินขึ้นไปที่ยอดเขาตรงนั้น เขาบอกว่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดใน Spectacular View Cape Lergan Village Dream มันเป็นรอยเท้าทางเดินคนปะเป็นแบบตำนาน ตำนานมากปะนาน เรื่อ ละ งการขโมยไข่อะไรสักอย่างไม่ใช่จริง ก็เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทั้งหมดที่ขึ้นแล้วลงประมาณ3 ชั่วโมงก็ไม่รู้3 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าเพราะระดับเราอ่ะมันอัลตร้าสมูทในการเดินเราเดินกันค่อนข้างไวนี่เราเริ่มเดินกี่โมงตอนเนี้ย 9:55 ดูกันว่าเราจะถึงยอดกี่โมงยอดที่เราจะไปถึงก็คือ หรือเปล่า นู่นคิดว่าใช่ไอ้นี้ใช่ไหมเลาะปึ๊บขึ้นไปถึงนู่นแต่ทางสวยมากเลยแล้วมีพระอาทิตย์อัสดงอยู่ข้างหน้าเราแต่ว่าอุทยานที่นี่ก็อาจจะต้องระวังงูผึ้งระวังอีกอย่างคือมันมีจิงโจ้อยู่ในอุทยานเยอะมากเมื่อกี้ก็เจออยู่หลายตัวและอีกอย่างคือมันจะมีหมีเมื่อกี้ขับรถมาแล้วเจอหมีตัวโคตรใหญ่เจออะไรก็ได้อย่าเจองูกับหมีแค่นั้นแหละเส้นทางโขดหินนะครับการที่เขาจะบอกทางก็คือจะบอกอย่างนี้บอกให้ขึ้นไปตามนั้นเราน่าจะไปจบที่ตรงนู้นจริงๆบอกว่าเรา follow the mark to the summit แล้วดูทาง เฮ้ยทางมันก็มันอยู่นะขอคร็อกสปอนเซอร์ได้ไหมผมไปทุกที่เนี่ยผมใช้คร็อกหมดเลยไม่ว่าจะไปยากแค่ไหนเขาแค่ไหนคร็อกล้วนเฮ้ยทำไมเราช้าจังอะคุณสู้คร็อกผมไม่ได้หรอก
โหเวิ้งว้างอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเป็นไงความรู้สึก ก็ยากกว่าอันอื่นที่เคยเดินอยู่นะไปทางนี้ใช่ไหม ใช่ตรงไปเลยเดินแบบชิวๆอะครับเหมือนสวนหลังบ้านเราระยะกระจัดไม่ได้นะเขาจะมีป้ายบอกตามพื้นอันนี้แล้วก็ไปนู่นเห็นไหม วิ่งยากเกินละ ไม่ยากนะอยู่ไปปลายแล้วก็ขึ้นไปนู่น แล้วค่อยๆเลาะไป โอ้โหทางมันเป็นเนินอะเอาจริงถ้าคนไม่เซียนก็ยากอยู่ เพราะว่าตอนนี้คุณพิวได้ทำการยอมแพ้ที่จะขึ้นเนินแล้วครับ ทางแบบสโลปจัดแม่งสโลปชิบหาย จริงทางมันก็ไม่ได้ตายตัวนะ คือเราจะขึ้นมุมท่าไหนก็ได้ เอาที่ถนัด แต่ว่าค่อนข้างอันตราย เฮ้ย เราใกล้ถึงยอดแล้ววะลมแรงโคตรสวยมาก เห็นทุกอย่างไปถึงนู่นอันนี้ก็คือถ้ำอังกอร์ที่น่าจะเป็นที่พักอะไรสักอย่างใครเอาอะไรมาไข่อะไรมาซ่อนในนี้มั้งเฮ้ยเหมือนมิชชั่นเรายังไม่จบอ่ะมันจะมีทางให้ไปต่อพวกตามซอกอะไรอย่างงี้มันก็จะมีถ้ำโหเชี่ยอะไรวะเนี่ยสวยจัดเดี๋ยวแบบเป็นร่องอ่ะจริงๆมันสวยมากตรงเนี้ยแต่ผมคงไม่ลงไปนะขี้เกียจมาปุ๊บเป็นแบบร่องหินให้เข้าไปนั่งพักข้างล่างได้อันนี้ขึ้นมาถึงยอดแล้วโอ้เมื่อกี้มีคนขึ้นมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมลองขึ้นไปบนยอดสุดนู้นดีกว่าอลังการชัดถ้าล่วงลงไปนี้ตุยเย่ได้เลยโอ้โหคุ้มค่ากับที่ขึ้นว้าวมีทะเลแล้วก็มีภูเขาถือว่าคุ้มค่ากับที่ขึ้นมานะครับลมแรงแอบหนาวนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ไอ้ตรงเนี้ยคือหัวที่เราเห็นตอนแรกอะที่ผมบอกว่ามันเป็นหัวถ้ำใช่ไหมวิวบนนี้เราเห็นทุกอย่างเลยนะกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะคือเห็นแม้กระทั่งรถที่อยู่ที่ถนนมีแบบพวกทะเลก็เห็นทุกอย่างที่อยู่ในอุทยานอ่ะมันมีเขาแต่ที่จริงมันก็เขียวๆแหละไม่ได้มีอะไรมากอะไรกว่าไม่ไกลเฮียกูจอดรถตรงนู้นโคตรไกลนี่จอดรถตรงนี้เอาจริงผมชอบอยู่บนนี้มากเป็นแมลงสาบพิราบสูงดูดิคือแบบสุดลูกหูลูกตาอยากจะอยู่ให้นานกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องลงไปหาคุณพิวละโอ้โหเอาจริงตอนขึ้นว่าหนักแล้วตอนลงน่าจะหนักกว่าพูดคนเดียวไปด้วยแล้วก็ลงเขาคนเดียวเจอแล้วโอ้ชิลเหมือนเดินสนามหญ้าหลังบ้านนะครับนอน ทำไมเขาไม่สปอนเซอร์สักทีวะ รอบนี้ต้องสปอนเซอร์แล้วดูกูเดินขึ้นไปอย่างนี้ที่จริงเราเดินไปเฮลก็ได้นะเพราะดูแล้วมันเดินไปเฮลได้ไม่ไกลเท่าไหร่คนอื่นเขาจะใส่รองเท้าปีนเขาอะไรอย่างนี้มาคือใช่เพราะว่ารองเท้ามันต้องเกาะได้ประมาณนึงอย่างเราใส่โฮก้ารองเท้าวิ่งมาคือมันมีแบบไอโฟมสูงใช่ปะพอขึ้นมาหน่อยอ่ะแม่งปิ้นออกข้างแล้วแม่งลื่นผมต้องบอกว่าถ้าจะให้ efficient ที่สุดอะคือเราต้องเทรนความแข็งแรงของข้อเท้าแล้วก็เท้าของเราจริงๆอะ barefoot เหมาะสุด destination ถัดไปก็คือ Hellfire Bay จริงๆก็อยากให้หารถโบกอยู่นะ นี่เมื่อกี้เราเพิ่งลงมาจากพีคตรงนู้นแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเดินเท้าไปประมาณชั่วโมงนึง
เดินอย่างเดียว ไม่มีต้องติงอะไรเลยนอกจากไอ้ที่เราเดินผ่านมา คือที่นี่เขาจะให้เข้ามาแค่แบบเดินปั่นจักรยานหรือว่าเอารถยนต์4 ล้อ หรือเอารถยนต์ที่เป็นรถบ้านเนาะเข้า แค มาม ป์ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าแต่ว่าก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเขาก็จะมีแผนที่ปักไว้บอกว่าตรงไหนเป็นอะไร เราก็เลือกไปได้เลย หนทางเรายังอีกยาวไกล เราเห็นข้างหน้าแล้วนะ แต่ว่าก ำลังไปนั่นใช่ไหม ใช่โคตรไกล ดูดิ ข้างหลังมันแบบไม่มีอะไรเลยโล่งมากๆแล้วก็มีสีเขาที่เราเดินผ่านมาเฮลไฟสวยจัดสวยจัด จริงน้ำมันไม่ น้ำมันใส มันสีมันเท่ากว่าที่ไทยเนาะ แล้วทรายมันขาวแบบจั๊ว ขาวจั๊ว จั๊วแบบ จั๊วจั๊วถ้าแม่งเป็นหน้าร้อนนี่มันจะดีมากเลยนะวิ่งใส่เลยอะคือแบบ น้ำมันเย็นแค่ไหนเราลองเอามือ โอ้โห แตะ ตอนเช้า 9 องศานี่คือพอเลย ไหนลองอันนี้จุ่มดิ แบบ7 องศาแต่ฟิลไลท์ทรี เย้ เฮ้ยชุบว้าวว้าว คือมันสะอาดมากนะ มันไม่มีขยะอะไรเลย บนหาดไม่มีเลยแบบเลย ใช่ที่นี่คือโคตรสะอาด ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว อ๋อมีชิ้นเดียวเมื่อกี้ตอนที่เราเดินมา ตอนที่เราเดินมาริมถนนมีกระป๋องโค้กอยู่แค่กระป๋องเดียวนอกนั้นไม่เจออะไรเลย ผมก็เลยเก็บไปทิ้งที่ถังขยะ แบบอนุรักษ์ธรรมชาติอ่ะ คือทำดีอ่ะ แต่ไม่มีสัญญาณเลยนะ คือตอนนี้ไม่รู้จะกลับไงเหมือนกัน นี่เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นเลยอ่ะ โคตรไกลเกือบชั่วโมง เดินมาถึงตรงที่เฮลไฟ ระหว่างที่เราเดินทางมาที่นี่ เราก็เจอแม่สาวน้อย ขอเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ แม่สาวน้อย2 ตัวกำลังกินอะไรอย่ากัดข่อยเด้อยำก็คือไม่สนใจเลยกูเลย กูอยู่ตรงนี้แท้ๆเห็นผมเป็นไรอ่ะฮะพี่ไหนพี่ยืน2 ขาให้ผมดูหน่อยได้ปะว่าไงครับเราชื่ออะไรอ่ะ อันนี้คือเว็บร็อก เราไม่รู้ว่าเว็บร็อกมันคือเว็บอะไรคนสไลด์เพียบ มันแสงเฮ้ยมันได้ มันขึ้นไปได้ปะล่ะ มันขึ้นได้ หรอเขาไม่ให้ขึ้นหรอ ให้คุณจะขึ้นได้ไง เว็บร็อกคืออะไร ก็คือหินที่มันเหมือนเป็นคลื่นทะเลฟิลแบบเฟมอย่างเงี้ยมันค้างอยู่อย่างนี้เลยไม่รู้เกิดขึ้นได้ไง เหมือนคลื่นไหม นี่ไงพระอาทิตย์จะตกแล้วพระอาทิตย์อัสดง
กำลังดูอะไรอยู่ ชุดพักน่ารักจัด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ใจกลาง CBD ของออสเตรเลียในยามค่ำคืน ก็คือหลังจากกลับมาจาก Experience ก็ไม่ได้ทำอะไร เดินเล่นใน CBD ก็มาเจอเนี่ย อะไรไม่รู้ CBD มันแบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะ คือเดินแป๊บเดียวก็คือทั่วถึง เพราะเมืองมันแบบเล็กๆน่ารักดี เดินได้ทั่วในวันเดียว หมายถึงตรงใจกลางเมือง เหมือนพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาก็จะปิด5 โมง ใช่ คือปิดโคตรเร็ว แต่ว่าร้านอาหารยังเปิดนะ ร้านตรงนี้ใช่ป่ะก็จะเหมือนแบบมีหลากหลายกิจกรรมมาก มีคนเล่นสเก็ตบอร์ดตรงนู้น มีคนเล่นโรลเลอร์สเก็ตตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้เจอคนใส่ชุดสไปเดอร์แมนมาวิ่ง เนี่ยใจกลางเมืองมันเล็กมากมันมีอยู่แค่เนี้ยห้างก็คือไม่ได้มีเหมือนบ้านเราไม่ใช่มีเหมือนพารากอนมันก็มีอยู่แค่2ชั้นอย่างเงี้ย มีคนร้องเพลงมากมายหลากหลายสไตล์ วันนี้ก็เจออีก วันนี้ให้ผ่านไป วันนี้ไม่กด ไม่กดหัน แล้วแต่ เฮ้ย บางวัน มี กูเจอเทเลทับบี้เหรอ อันนั้นเดอะฮักมิเนียนเรียกอะไรเทเลทับบี้อันนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเรายังเหลืออีกประมาณไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่เราจะต้องเก็บของเราต้องเช็คเอาท์ประมาณ 11 โมง แต่ว่าผมจะไปยิมก่อนก็คือที่เนี่ยยิมมันเปิด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะยิม powerlifting ผมอยากถ่ายมาให้ดูมากเลย แต่ว่าไม่อยากรบกวนชาวบ้านเขาแบบวันเสาร์ที่ไปคือคนแม่งโคตรเยอะ 9 โมง 10 โมงแหลกมีประมาณ 10 ตัวปะเต็มไม่พอด้วย เหมือนเขาจะเซตวันไว้เลยว่าเขาจะมาซ้อมแค่วันจันทร์อังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ส่วนวันอาทิตย์เขาไม่ซ้อมกันเขาก็จะบอกว่า no one here ใครจะมาซ้อมกันวันอาทิตย์ ก็คือผมเองพรุ่งนี้ ตอนตี 5นะว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับมาเช็คเอาท์ตอน 11 โมง เมื่อไหร่มันจะสู้กันเนี่ย รอตั้งนานแล้วนะ สู้ไหมอ้าวรถหวอมา เขานัดกันมาหรือเปล่า อ้าวโอเค แล้วก็เทเลทับบี้กับอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เอาอันนั้นตำรวจ เมื่อกี้รถหมอนี่รถตำรวจเกิดอะไรขึ้นวุ่นวายไปหมดตอนนี้ เดี๋ยวลองสรุปดูว่าทำไมคุณพิวถึงเลือกมาเมืองเพิร์ธละกัน อุ้ยแรนดอม เพราะว่าเหมือนคนไม่ค่อยพูดถึงถ้าเทียบเมลเบิร์นกับซิดนีย์ใช่ปะสุดท้ายคนก็จะเลือกซิดนีย์หรือเมลเบิร์นแต่ว่าเราเคยไปซิดนีย์แล้วไงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเพิร์ธมันก็บินจากกรุงเทพถึงใน6 ชั่วโมงใกล้กว่า แล้วก็เวลาไม่ต่างกันมาก ค่าตั๋วก็ไม่ได้แพงเท่าซิดนีย์หรือเมลเบิร์นอะไรอย่างงี้มันมีที่ธรรมชาติที่ไปยากๆอ่ะไม่ได้คิดอะไรเยอะแค่รู้สึกว่าจิ้มมาแล้วก็ลองดูดิ จริงๆ คือพวกเราวางแผนว่าหนีจากประเทศไทย ก็อันเนี้ยถ้าคุณทุกคนเห็นคลิปเนี้ยแสดงว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วนะครับหยอก